ถ้าเราบอกคุณว่าคุณต้องมีทักษะการขายเพราะทุกคนต้องขายของไม่ว่าจะเป็นการพรีเซนต์ขายตัวเองเพื่อให้ได้งานการไปสมัครงานหรือการบอกผลงานของตัวเองให้หัวหน้าฟังเวลามีการประเมินผลการทำงานหรือแม้กระทั่งคุณทำหน้าที่เป็นพนักงานขายเองและคุณรู้หรือไม่คะว่างานประเภทไหนที่มีรายได้สูงนั่นก็คืองานขายถ้าเรื่องของการขายมันสำคัญขนาดนี้วันนี้เราเลยเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำราของคุณเอลเมอร์วิลเลอร์และรับรองว่าเมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้จบคุณจะเข้าใจวิธีการขายที่ถูกต้องจนสามารถขายอะไรก็ได้บนโลกใบนี้และถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะเรามาทำความรู้จักคุณเอลเมอร์วิลเลอร์เขาเป็นนักขายระดับตำนานของอเมริกาเป็นผู้บุกเบิกวิชาการโน้มน้าวใจลูกค้าด้วยพลังของคำพูดเป็นครูสอนการขายและเป็นผู้เขียนหนังสือขายดีหลายเล่มและหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือเรื่องเดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำราซึ่งได้กลายเป็นต้นแบบการขายที่โค้ชหรือนักขายเก่งๆของโลกนำมาใช้กันถ้าอยากรู้ว่า5เคล็ดลับที่ทำให้คุณขายอะไรก็ได้ในโลกใบนี้มีอะไรเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะอย่าขายชิ้นเนื้อจงขายเสียงย่างเนื้อการที่คุณจะทานสเต็กคุณไม่ได้สั่งเพราะเนื้อแต่คุณสั่งเพราะคุณได้ยินเสียงย่างเนื้อและกลิ่นของมันเสียงย่างเนื้อก็คือจุดขายของสินค้าหรือบริการของคุณในทุกสินค้าและบริการมีเสียงย่างเนื้อเสมอเช่นร้านกาแฟรู้ว่าคนจะเข้ามาในร้านเพราะกลิ่นกาแฟไม่ใช่รสขมของกาแฟคนขายประกันรู้ดีว่าคนจะซื้อประกันเพราะความคุ้มครองที่พวกเขาจะได้รับไม่ใช่ต้นทุนหรือเงินที่เขาต้องจ่ายไปกับมันแล้วถ้าคุณกำลังขายเครื่องดูดฝุ่นคุณลองนึกดูว่าเสียงย่างเนื้อของเครื่องดูดฝุ่นมีอะไรบ้างอาจจะเป็นการใช้งานง่ายเทคโนโลยีในการดักจับฝุ่นที่ล้ำสมัยหรือสามารถใช้งานได้ดีกับพรมสามารถดูดไรฝุ่นได้หรือดูดขนแมวหรือสัตว์เลี้ยงได้ดีคุณอย่าพยายามขายเครื่องดูดฝุ่นโดยบอกถึงกำลังวัตต์ของเครื่องพลังของมอเตอร์ว่าแรงแค่ไหนหรือบอกว่าตัวเครื่องใช้เซ็นเซอร์กี่ตัวเพราะไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าคุณสนใจเขาสนใจแค่ว่าเครื่องนี้สามารถช่วยให้เขาประหยัดเวลาได้มากขึ้นไหมช่วยให้บ้านของพวกเขาสะอาดยังไงช่วยให้พวกเขาสะดวกสบายและประหยัดเงินในกระเป๋าได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเสียงย่างเนื้อของเครื่องดูดฝุ่นจริงๆมันก็คือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าหรือบริการที่คุณมอบให้และสินค้าหรือบริการของคุณล่ะมีเสียงย่างเนื้อยังไงถ้าคุณหาได้แล้วลองลิสต์เสียงย่างเนื้อนั้นออกมาและดูว่าเสียงย่างเนื้อไหนที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่คุณกำลังคุยด้วยเพราะเสียงย่างเนื้อแบบหนึ่งอาจจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งแต่ก็ไม่เหมาะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ลองค้นหาเสียงย่างเนื้อที่เหมาะกับลูกค้าของคุณดูค่ะ 2. อย่าเขียนจงส่งโทรเลขบางคนอาจจะไม่รู้จักคำว่าโทรเลขคืออะไรโทรเลขก็คือการสื่อสารโบราณที่คิดเงินตามจำนวนคำที่คุณส่งยิ่งใช้คำเยอะก็ยิ่งจ่ายแพงดังนั้นข้อนี้จะหมายถึงอย่าอารัมพบทมากเข้าประเด็นเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเริ่มหันมาสนใจสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอเพราะผู้คนจะตัดสินอะไรได้เร็วมากตั้งแต่10วินาทีแรกดังนั้นใน10วินาทีแรกคุณต้องบอกลูกค้าของคุณให้ได้ว่าพวกเขาจะได้อะไรจากสินค้าหรือบริการที่คุณมอบให้เช่นถ้าคุณขายกาแฟคุณอาจจะบอกว่าเมล็ดกาแฟพันธุ์นี้เหมาะกับคอกาแฟมากเพราะด้วยรสชาติที่ละมุนลิ้นและกลิ่นที่หอมมากทำให้สามารถปลุกเขาให้ตื่นขึ้นอย่างสดใสในเช้าวันใหม่พอลูกค้าเริ่มสนใจคุณก็เริ่มขายเสียงย่างเนื้อของเมล็ดกาแฟนั้นได้เลยแล้วลองกลับมาที่ตัวอย่างเครื่องดูดฝุ่นดูบ้างมาดูกันว่าเราจะส่งโทรเลขอย่างไรดีคุณอาจจะบอกว่าไม่มีเครื่องดูดฝุ่นเครื่องไหนในโลกที่ใช้งานง่ายขนาดนี้เครื่องนี้มีนวัตกรรมกำจัดฝุ่นที่ทันสมัยและไม่มีในเครื่องดูดฝุ่นแบรนด์อื่นๆเพราะมันจะมีสัญญาณบอกคุณทุกครั้งเมื่อฝุ่นในกล่องเต็มอย่าลืมว่าคุณมีเวลาแค่10วินาทีเท่านั้นในการเรียกความสนใจจากลูกค้าให้หันมาหาคุณและมีเวลาอีกแค่3นาทีต่อจากนั้นเพื่อขายเสียงย่างเนื้อของคุณและถ้าหลังจาก3นาทีนี้แล้วลูกค้ายังไม่มีส่วนร่วมเช่นซักถามเพิ่มเติมหรืออยากทดลองใช้สินค้าของคุณโอกาสที่คุณจะปิดการขายนั้นยากมากดังนั้นอย่าลืมกฎข้อนี้ก็คืออย่าเขียนจงส่งโทรเลข 3. พูดพร้อมดอกไม้ในมือ
คืออะไรคือการพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นเรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นท่าทางสีหน้าคำพูดที่คุณแสดงออกมาต้องพิสูจน์ได้ว่ามันคือความจริงเช่นถ้าคุณบอกว่าลูกค้าคนนี้สำคัญกับคุณมากแต่เวลาขายของคุณดูขาดความกระตือรือร้นลูกค้าถามอะไรก็ดูเหมือนจะไม่สนใจเอาเวลาไปดูแลลูกค้าคนอื่นมันแสดงให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดกับท่าทางและการแสดงออกของคุณมันสวนทางกันกลับมาที่ตัวอย่างของเราถ้าคุณกำลังขายเมล็ดกาแฟให้กับลูกค้าและคุณบอกลูกค้าไปว่ารสชาติละมุนกลิ่นหอมสามารถทำให้เช้าวันใหม่เป็นเช้าที่สดใสได้เลยคุณต้องลองให้ลูกค้าดมกลิ่นกาแฟหรือลองให้ลูกค้าชิมรสชาติว่าเป็นอย่างที่คุณบอกไหมหรือกลับมาที่ตัวอย่างของเครื่องดูดฝุ่นถ้าลูกค้าบอกว่ามันเถอะทะดูหนักคุณต้องลองให้ลูกค้าลองจับหรือลองดูดฝุ่นเลยว่าตัวเครื่องมันเบาอย่างที่คุณพูดหรือไม่เป็นการให้ลูกค้าได้มีประสบการณ์ร่วมกับสินค้าหรือบริการนั้นๆ 4. อย่าปิดด้วยคำว่าจะซื้อไหมให้ถามว่ารับชิ้นไหนเพื่อให้ลูกค้าเลือกระหว่างบางอย่างกับบางอย่างห้ามเด็ดขาดที่จะให้ลูกค้าเลือกบางอย่างกับไม่เอาสักอย่างโดยอาจจะถามว่าไม่ทราบว่าลูกค้าจะรับเป็นสีชมพูหรือสีฟ้าดีคะหรือไม่ทราบว่าลูกค้าสะดวกชำระเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตดีคะแต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าลังเลและบอกเหตุผลที่จะไม่ซื้อออกมาให้คุณลองถามลูกค้าว่าทำไมเพราะการใช้คำว่าทำไมทำให้คุณสามารถดึงข้อโต้แย้งออกมาได้ทั้งหมดและถ้าคุณสามารถตอบข้อโต้แย้งได้หมดแต่ลูกค้าก็ยังไม่ยอมซื้ออยู่ดีแสดงว่ายังมีข้อกังวลหลักที่ลูกค้าไม่ยอมพูดออกมาให้คุณลองใช้คำถามทำไมไปเรื่อยๆจนเจอข้อกังวลที่แท้จริงและถ้าคุณแก้ไขข้อกังวลนั้นได้ยอดขายก็จะเป็นของคุณแต่อย่าลืมว่าการถามคำถามทำไมเพื่อให้เรารู้ข้อกังวลของลูกค้าและบอกเหตุผลหรือความจริงในสินค้าหรือบริการของคุณให้ลูกค้าทราบเพื่อคลายข้อโต้แย้งและให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไม่ใช่การเถียงลูกค้าให้ชนะอย่าไปเถียงเมื่อลูกค้าไม่เห็นด้วยคุณแค่ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นและอีกเทคนิคหนึ่งในการตอบข้อโต้แย้งของลูกค้าก็คือให้คุณใช้คำพูดให้น้อยที่สุดและฟังให้มากที่สุดเพราะการที่คุณพูดน้อยคำโอกาสที่ลูกค้าจะแย้งกลับมาก็จะยิ่งน้อยลงแต่ถ้าคุณยิ่งพูดมากลูกค้าจะมีเวลาคิดข้อโต้แย้งมากขึ้นคุณต้องพยายามให้ลูกค้าเป็นฝ่ายพูดโดยถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังขายและคำถามนั้นต้องทำให้ลูกค้าพยักหน้าเรื่อยๆจำไว้ว่าคุณมีหน้าที่ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการของคุณได้ง่ายขึ้นไม่ใช่การชนะการโต้เถียง 5. ระวังเสียงเห่าของตัวเองข้อนี้อาจจะฟังดูไม่ค่อยสุภาพแต่ความหมายก็คือให้คุณลองสังเกตน้ำเสียงของคุณเวลาพูดว่าได้ใช้เสียงโมโนโทนไหมถ้าใช่ให้รีบเปลี่ยนด่วนนะคะลองฝึกใช้เสียงสูงต่ำเหมือนพูดในชีวิตประจำวันและหัดใช้จังหวะช้าเร็วดังค่อยสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เนื้อหาของคุณดูน่าสนใจสำหรับคนฟังมากขึ้นลองเรียนรู้ที่จะเน้นเสียงตรงที่เป็นจุดขายและหลีกเลี่ยงการใช้เสียงที่โดดเด่นกว่าสารที่แท้จริงที่ต้องการจะสื่อเพราะคนฟังจะรู้สึกได้ว่าไม่จริงใจถ้าคุณต้องการผลลัพธ์การขายที่มีประสิทธิภาพคุณมีเวลาแค่10วินาทีที่จะดึงดูดความสนใจของลูกค้าและใช้เสียงย่างเนื้อ3นาทีเพื่อดึงให้ลูกค้าอยู่กับคุณต่อไปจากนั้นก็พูดพร้อมดอกไม้ในมือเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริงสุดท้ายปิดการขายด้วยการถามว่าลูกค้าจะเอาชิ้นไหนแต่ทั้งหมดจะพังลงทันทีถ้าคุณใช้น้ำเสียงไม่เหมาะสมเช่นโมโนโทนในการสื่อสารและถ้าลูกค้าเริ่มล้าหรือไม่สนใจคุณสามารถทำให้เขากลับมาสนใจโดยการให้เขามีส่วนร่วมมากขึ้นเป็นอย่างไรบ้างคะกับหนังสือที่นำมาถอดบทเรียนให้ฟังกันในวันนี้เดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำราของคุณเอลเมอร์วิลเลอร์ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยและถ้าอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักคุณกดแชร์คลิปนี้ไปได้เลยนะคะและก่อนจากกันขอฝากคำคมของคุณเอลเมอร์วิลเลอร์ที่พูดไว้ว่ามนุษย์ต้องการในสิ่งที่คนอื่นต้องการมันคือธรรมชาติของมนุษย์หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ